จากที่ได้ใช้งานระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริดทำเองพบว่าแบตเตอรี่อยู่ได้ไม่นานและไม่ค่อยได้อยู่บ้านตอนกลางวันนะครับทำให้ใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ได้ไม่เต็มที่จึงเพิ่มแบตเตอรี่เพื่อกักเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ใช้ตอนกลางคืนและเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์มาเป็นเพียวไซเวฟ 3,000 วัตต์ที่ครอบคลุมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทั้งหมดแล้วเพิ่มวงจรตรวจจับโวลต์ทำหน้าที่เปิดสวิตชิ่งเลี้ยงระบบในตอนโวลต์ต่ำกว่า 11.5 โวลต์และปิดสวิตชิ่งเมื่อโวลต์เกิน 12.5 โวลต์เพื่อความเงียบประหยัดและให้ระบบทำงานเอง 100%รายการของและวงจรดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับสุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาไฟตกไฟดับไฟเกินในราคาประหยัดเพื่อให้เพื่อนๆมีความมั่นคงด้านพลังงานพึ่งพาตัวเองได้ขอบคุณครับที่รับชม HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ